สวัสดีครับ ตอนนี้โชว์ดาวนะครับก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันปรับตัวละครนะ อาจจะเป็นแพทแรกเลยที่มีการเนิร์ฟและบัฟนะ ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นกลางหน้าจอให้ดูนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเทสให้ดูกันเลย ตัวแรกนะครับเจอชานเมื่อเลเวล21นะครับสำหรับตัวละครเจอชานนะเขาจะทำการเปลี่ยนไปเมื่อก่อนอ่ะมันจะได้อันติ 10% แต่ตอนเนี้ยตอนที่เรากดสกิล F นะครับมันจะบวกอันติมา 20%แล้วก็เมื่อเราอยู่ในร่างอันตินะครับกด F ไอที่มันจะหมุนนะครับหมุนรอบตัวอันนี้จะเพิ่มดาเมจ 15%สแต็กได้สูงสุด4สแต็กก็ดาเมจจะเพิ่มมา 60%เลยนะครับอ่าก็ถือว่าเยอะนะเราปั่นได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดมี moderation ไปเป็นปานนะอืมต่อมาเป็นตัวละครที่ปรับได้โกงที่สุดแล้วนะสำหรับตัวละครไซที่เลเวล21มันจะเพิ่มดาเมจเบิร์น 10% นะครับอันนี้เป็นอันเก่านะและอันใหม่นะครับจะเปลี่ยนดาเมจไฮโดรแฟร์เป็นดาเมจเบิร์นมันหมายความว่ายังไงอ่ะก็หมายความว่ามันจะบัฟให้อันตินะครับมาบ่อยขึ้นอ่ะอันตินะครับเมื่ออันติเราจบลงถ้าเกิดเราแปะไฟไว้ใช่ไหมเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปรีวิวตัวละครไซนะครับเมื่อเราแปะไฟไว้เยอะเมื่ออันติเราหมดมันก็จะรีอันติตามไฟที่เราแปะไว้ยิ่งแปะเยอะอันติก็จะรีเลยแต่ว่ามันจะถูกจำกัดโดยถ้าเกิดเราแปะน้ำนะครับอันติเราจะไม่รีนะในแพทก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานะไฮโดรแฟร์แทนที่จะเป็นเบิร์นนะมันก็ต้องรอให้ไฟเผาเรื่อยๆถึงจะได้อันติแต่ว่าอันนี้นะครับแพทใหม่มันจะรวมไฮโดรแฟร์เป็นอันติด้วยก็ถือว่าดีนะดีมากๆเลยอันนี้เป็นบัฟอันแรกนะจะทำให้อันติเราถูกนับจากการที่เราน้ำชนไฟไฟชนน้ำนะสรุปก็คือจะทำให้อันติเรามาตลอดเวลานั่นเองไม่ว่าเราจะเล่นเซตไหนก็ตาม ต่อมาอันนี้อันที่โกงที่สุดสำหรับตัวละครทรายเลย เมื่อเราดีฟิวตอนที่เราอันตินะครับ เราจะทำการชาร์จิ่งสปีดนะครับ หรือคือชาร์จไวขึ้นแบบมากๆเลยนะ ปกติเราต้องรอประมาณวิถึง2 วิในการชาร์จฟาดแท้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอันติแล้วดีฟิวการฟาดแท้ของเรามันจะข้ามแอนิเมชันสคริปต์ชาร์จไปเลยมันไวมากจริงๆต่อมาตัวละครอย่างตัวเมตาที่ผมแนะนำให้ทำมาฟาร์มนะครับตอนนี้ก็ได้ถูกเนิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถูกเนิร์ฟอะไรบ้างนะครับก็จัตติน่านะครับที่ถูกเนิร์ฟไปก็จะเป็นสกิลShadow Whip Showdown นะครับมันจะทำให้ตัวคูลดาเมจของสกิลเนี้ยมันน้อยลง ก็จาก10 หน่วยเป็น9 หน่วยนะครับ ถ้าเกิดผมจำตัวเลขไม่ผิดนะแต่ว่าสิ่งที่ได้มานะครับก็คืออัตราการสะสมธาตุที่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งเนี่ย6 อัน อัตราการสะสมธาตุจะอยู่ที่ถ้าใส่6 อันนะจะอยู่ที่100%แต่ว่าถ้าเกิดหายไปอันนึงเหลือน้ำแข็งแค่สิ5 อันสะสมธาตุก็จะลดลงไป80%ซึ่งจุดนี้ครับมันจะทำให้เราพุ่งติดน้ำแข็งหรือคือเราไม่ต้องมีอัตราการสะสมธาตุเยอะมากๆมันก็สามารถพุ่งติดน้ำแข็งได้นั่นเองก็คือจะทำให้เราพุ่งนะครับเบาลงแต่ว่าจะพุ่งติดน้ำแข็งง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดเล่นเซตอื่นที่ไม่ใช่เซตน้ำแข็งนะต่อมาเนิร์ฟหนักสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวละครจัสซิน่านะครับก็คือกด F และคลิกขวานะครับก็เมื่อก่อนนะครับมันจะเป็นการตีตัวทองพุ่งและคลิกขวานะปาดแนวนอนนะครับเมื่อก่อนจะเป็นนับว่าเป็นตีตัวทองดาเมจจากการตีตัวทองนะครับก็ปกติดาเมจจะแรงมากๆเลยนะถ้าเกิดอัพ potential ไปทางตีตัวทอง210%นะแต่อันเนี้ยมันจะไม่ถูกนับว่าเป็นตีตัวทองจะถูกนับว่าเป็น defuse ตีตัวทองอันนี้มันก็แตกต่างกันนะ defuse ตีตัวทองก็คือเน้นการลดเกาะและตีตัวทองธรรมดานะครับก็คือเน้นดาเมจแต่ว่าถูกเนิร์ฟไปจะทำให้เป็นการ
defuse ตีตัวทองแทนเมื่อเรากด F และคลิกขวา อันนี้ถูกเนิร์ฟหนักเลยนะ เพราะว่าปกติของจัติน่าถ้าเกิดเรากดอันติไปนะครับ แล้วเราพุ่งตีตัวทองเนี่ยอันเนี้ยดาเมจมันก็จะประมาณ10,000-20,000นะมันจะถูกบัฟด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่แรงแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นลดเกาะแทน จากที่เราพุ่งตีตัวทองเป็นดาเมจก็จะกลายเป็นลดเกาะอันนี้ถูกเนิร์ฟหนักมากเลยนะครับ อันนี้หนักสุดเลย ต่อมาอันนี้สำหรับทุกตัวละครเลยนะครับ ก็คือตัวคูณดาเมจของการตีตัวทองและดีฟิวตีตัวทองอันเนี้ยมันจะคูณ 100% ไปเลยก็คือจะตีตัวทองแรงจัดแล้วก็จะดีฟิวตีตัวทองแรงจัดแต่ว่าสิ่งที่แลกมานะครับก็คือการที่เราตีตัวทองลดเกราะบอสนะครับลดลง 50%จะสังเกตว่ามันเยอะนะครับที่มันลดไป 50%เนี่ยแต่ว่าจริงๆนะครับเราไม่ได้ตีเกราะบอสแรงขนาดนั้นไม่ได้ตีลดเยอะขนาดนั้นก็คิดซะว่าบัฟการตีตัวทองกับดีฟิวตีตัวทองไปละกันนะไอ้ตรงลด50%เนี่ยไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถตีเกาะบอสแตกได้อยู่แล้วตีตัวทองเราต้องใช้สกิลช่วยนะก็ถือว่าไม่หนักอะไรแต่ว่าตัวละครอย่างมาตาริพุ่งผ่านแล้วก็อันติของจัตติน่าและสุดท้ายนะครับจะเป็นปลาไฟของทากาจิจะไม่ถูกนับว่าเป็นลดดาเมจ 50% นะเพราะว่าอันติจัตติน่ามันถูกมันลดเกาะได้ด้วยนะครับมันจะไม่ถูกลดดาเมจ 50% ตรงนี้ไปนะเดี๋ยวไปดูในเทรนนิ่งกันเลยนะครับว่ามันบัฟโกงแค่ไหนนะมาที่ตัวละครแรกก่อนนะครับจะเป็นเยอชานนะนี่บัฟอันตินะครับแล้วก็ F กดผิดไปกดเรียนติเฉยเลยเดี๋ยวปิดอันติแป๊บก็ให้เรากด F นะครับมันจะเพิ่มอันติ 20%นี่ก็จะทำให้เราโดด5 ครั้งได้อันตินะมี moderation ก็ดีมากๆเลยนะต่อมาเป็นตอนอยู่ในร่างอันตินะครับเนี่ยมันจะมี F ให้เรากดได้นะครับเป็นท่าหมุนนะเนี่ยทุกครั้งที่หมุนนะครับดาเมจจะเพิ่ม 15%สูงสุด 60% นะครับหรือคือ4สแต็กนั่นเองทุกครั้งที่หมุนนะครับดาเมจก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับบัฟนะมีแค่นี้เลยสำหรับตัวละครเยอชานเป็นบัฟเพิ่มดาเมจให้กับอันตินะอันนี้บอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเอาตัวละครมาเทสในเทรนนิ่งมันจะถูกนับว่าเป็นตัวละครเวล25ทุกตัวนะเนี่ยจะสังเกตว่าผมเป็นเกาะทองนะครับแล้วก็เวล20แต่ในหน้าเทรนนิ่งมันจะนับเป็น25ทุกตัวเลยต่อมาเป็นตัวละครไซบัฟมาโกงที่สุดแล้วนะครับก็เซตนะครับที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับก็เป็นเซตสกายไฟก็ได้หรือจะสกายไฟออกใส่เป็นแบ็คไฟก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ไฟนะครับไม่ตายอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเล่งอันติกันก่อนเดี๋ยวไปดูบัฟอันที่2ก่อนเลยนะครับสำหรับตัวละครไฟนะก็คือให้เราดีฟิวอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นท่าบอสหรือจักเจ็ดตัวเองหรือบอกไปนะครับปกติให้สายฟ้าไม่ยอมเปลี่ยนให้ปกติเราจะชาร์จแบบนี้นะครับเนี่ยต้องม้วนตัวไปก่อนถึงจะแบบขึ้นชาร์จได้นะเป้งเราค่อยตีมันจะเป็นท่าที่แรงที่สุดนะแต่ว่าเดี๋ยวดูอันใหม่นะครับเดี๋ยวขอเก็บใหม่ผมจะดีฟิวสายฟ้าของตัวเองนะครับพอดีฟิวเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นร่างเงาแบบนี้นะก็คือเงื่อนไขก็คือให้เปิดร่างนี้ก่อนที่จะกดฟาดตีนะครับให้เราชาร์จเลยอาจจะสังเกตนะครับเห็นแอนิเมชันไหมครับมันหายไปเยอะมากแค่ไหนเห็นไหมกดปุ๊บตีได้เลยถ้าเกิดมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวจะคอมโบกับเซตนี้ให้ดู
เห็นยังครับ มันจะทำให้ดาเมจผมรัวขึ้นแบบมากๆเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมชาร์จไวนะครับแล้วก็จะไม่ต้องกลัวโดนบอสตีผมจะสามารถดีฟิวแล้วฟาดต่อได้เลยมาดูในบัฟแรกนะครับผมจะใช้เป็น potential ที่มีไฟเผานะครับก็คืออันนี้นะถ้าเป็นแพทก่อนนะครับผมตีแล้วเอาน้ำชนมันจะไม่เรียนตีให้ผมนะเดี๋ยวดูในแพทใหม่นะครับเดี๋ยวดูตรงอันตีผมนะอันนี้ผมไม่ได้กดรีอันติที่หน้าเทนนิ่งนะมันจะรีจากไฟชนน้ำของผมเองรีจากไฟธรรมดาก็ยังอยู่นะครับแค่มันเพิ่มเติมมาว่าตอนที่เอาน้ำชนมันก็จะถูกนับเป็นไฟธรรมดาเหมือนกันเห็นไหมอันติผมรีเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับก็จะทำให้เราลาก potential ศักยภาพมาทางน้ำได้จะทำให้ดาเมจเราไวขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่ถูกบัฟมานะอันนี้ก็บัฟเก่งสุดละต่อมาจาซิน่ากูนะครับตัวละครที่ถูกเนิร์ฟเยอะมากมาในส่วนของสกิล F กันก่อนเลยทุกคนเห็นนี่ไหมครับอันนี้คือเรทการสะสมธาตุครับถ้าเกิดผมอัพไว้ที่6ก็คือมีน้ำแข็ง6อันก็คือในหน้า37นะครับที่มีน้ำแข็ง6อันเรียงเนี่ยปกติพุ่งผ่านนะครับเรามีน้ำแข็ง6อันแน่นอนครับมันติดอยู่แล้วมันปรับไปเพื่อเอาไปใช้ในเซตอื่นนั่นเองถ้าเกิดผมลดลงมาอัตราการสะสมธาตุผมจะลดลงมาที่80%ดูไหมดูสิดูนะครับว่าจะพุ่งติดหรือเปล่านะยังติดอยู่นะครับเมื่อก่อนไม่ติดนะครับลองตีอันดูจะติดไหมตีอันก็ยังติดอยู่ลองเหลือ3อันสิอัตราการสะสมธาตุตอนนี้ประมาณ50%นะไม่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวก็คือมันทำออกแบบมาให้สำหรับบิลอื่นที่ไม่ได้เล่นเซตน้ำแข็งกันเองจะทำให้ตัวละครเนี้ยเล่นเซตอื่นได้เป็นการปรับสมดุลที่เนิร์ฟธาตุน้ำแข็งนะต่อมาอันที่หนักที่สุดเลยก็คือการที่เราพุ่งและคลิกขวาเนี่ยปกติท่านี้จะดาเมจขึ้น10,000หมดเลยนะครับปกติจะขึ้น10,000นะแล้วก็จะไม่เป็นการลดเกาะแต่เนี่ยเห็นไหมมันจะลดเกาะเยอะขึ้นก็ถ้าเกิดเราได้พุ่งตีบ่อยๆเราจะได้ลดเกาะเพิ่มขึ้นแต่ดาเมจจากตรงนั้นเราก็มันก็จะหายไปอันนี้ก็เนิร์ฟนะครับแล้วก็อันติเมื่อเราใช้อันตินะครับจะทำให้การตีตัวทองแรงขึ้นจะตีอยู่ที่ 3,000 นะครับผมไม่ได้เอา potential ใส่มาด้วยแหละถ้าเกิดใส่ potential มาก็จะประมาณ10,000นะตอนไม่มีอันติเดี๋ยวมาดูดาเมจนะครับจะเป็น 2,200 นะครับปกติคอมโบของตัวละครเนี้ยมันจะกดอันติพุ่งคลิกขวาเพื่อเอาดาเมจจากดาเมจเสริมจากอาวุธจากสกิลด้วยแต่เนี้ยมันก็จะหายไปนะครับมันจะเป็นการลดเกาะแทนก็ให้คิดว่าอันติลดเกาะแล้วก็มี F ลดเกาะด้วยนั่นเองเกาะบอลก็จะลดเยอะมากกว่าเดิมนะครับดาเมจก็จะลดไปเหมือนกันอันนี้นะครับที่ถูกเนิร์ฟมานะโอเคนะครับสำหรับบัฟเนิร์ฟตัวละครก็มีแค่3ตัวละครนะครับจาติน่าโดนหนักสุดไซบัฟมาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญบัฟมาเก่งเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย